ระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงเล็งเห็นความสำคัญในการพัฒนาเขตชุมชนโดยเฉพาะชุมชนชายทะเลชะอำซึ่งมีทางรถไฟสายใต้สร้างมาถึงตั้งแต่ปี 2459 และยังเป็นสถานที่พักผ่อนตากอากาศที่ได้รับการพัฒนาตั้งแต่รัชสมัยล้นเกล้ารัชกาลที่ 6 ทรงมีพระราชดำริให้ตั้งกรรมการวางแผนพัฒนาพื้นที่ชายหาดชะอำไปพร้อมๆกับการพัฒนาสาธารณูปโภคต่างๆอาทิไฟฟ้าประปาถนนหนทางและโรงเรียนอีกทั้งโปรดให้ร่างพระราชบัญญัติการจัดสร้างบำรุงท้องที่ชายทะเลทิศตะวันตกซึ่งได้ประกาศใช้ในปี 2469 นับเป็นการวางรากฐานการพัฒนาพื้นที่ชายทะเลที่สำคัญระดับประเทศซึ่งได้กลายเป็นพื้นที่สร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจอย่างมหาศาลในปัจจุบันและนี่คือกว่าจะเป็นไทย